หลายคนรู้จักเกาะเกร็ดในฐานะแหล่งท่องเที่ยวใกล้กรุงที่มีของอร่อยอย่างทอดมันหน่อกะลาและเจดีเอียงแต่เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมที่นี่ถึงได้กลายเป็นเกาะมาครับจะเล่าให้ฟังเดิมทีตรงนี้เป็นแผ่นดินที่ยื่นโค้งออกไปในแม่น้ำเจ้าพระยามีลักษณะคล้ายรูปเกือกม้าจนกระทั่งปีพ.ศ. 2265 สมัยพระเจ้าท้ายสระโปรดเกล้าให้ขุดคลองลัดขึ้นมาเพื่อย่นระยะทางเรือที่จะไปอยุธยาคลองนี้กว้างแค่6 วาลึก6 ศอกยาวประมาณ1 กิโลเมตรแต่แรงของกระแสน้ำที่เชี่ยวจัดกัดเซาะจนคลองนี้กว้างขึ้นเรื่อยๆจนแผ่นดินส่วนนี้กลายเป็นเกาะอย่างที่เรายืนอยู่ตอนนี้เส้นทางคลองลัดนี้ทำให้เกิดการเดินทางติดต่อระหว่างชุมชนมีการค้าขายเกิดขึ้นชุมชนก็มีความสำคัญเพิ่มมากขึ้นโดยเป็นจุดผ่านของเรือสินค้าทั้งไทยและเทศจนมีการตั้งด่านตรวจและเก็บภาษีที่จุดนี้คำว่าเกล็ดหรือเตร็ดจริงๆแล้วหมายถึงลำน้ำลัดครับเมื่อก่อนที่นี่ไม่ได้ชื่อเกาะเกล็ดแต่ชาวบ้านเรียกว่าบ้านเตร็ดน้อยบ้างบ้านปากเตร็ดน้อยบ้างและที่น่าสนใจกว่านั้นคือเคยมีชื่อเรียกหนึ่งที่เกือบจะถูกลืมไปแล้วคือเกาะสาลากุลครับสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากเจ้าพระยารัตนาธิเบศรกุลสมุหนายกในสมัยรัชกาลที่2ได้สร้างศาลาพักเรือริมน้ำไว้สำหรับพักรอเรือสินค้าที่จะไปจีนจนชาวบ้านเรียกติดปากว่าศาลาเจ้าจีนกุลหรือศาลาคุณกุลจนกลายเป็นชื่อเรียกอยู่พักหนึ่งครับผมว่าชาวมอญคือหัวใจของเกาะเกร็ดครับในพงศาวดารบันทึกไว้ว่าในสมัยพระเจ้าตากสินมหาราชและรัชกาลที่2มีชาวมอญอพยพหนีภัยสงครามมาจากเมืองมอตมะและหงสาวดีพระองค์จึงโปรดเกล้าให้มาตั้งถิ่นฐานที่แขวงเมืองนนทบุรีสามโคกและนครเขื่อนขันธ์ชาวมอญที่เกาะเกร็ดไม่ใช่แค่มาอาศัยนะครับแต่เขามาสร้างเศรษฐกิจด้วยสิ่งที่เราเห็นในวันนี้อย่างเครื่องปั้นดินเผาเดิมทีมันคืออาชีพหลักในครัวเรือนเลยครับเป็นแหล่งผลิตใหญ่ตั้งแต่ครกโอ่งดินไปจนถึงหม้อน้ำแกะสลักลายวิจิตรที่กลายเป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดนนทบุรีมอญเป็นชาติที่มีวัฒนธรรมเข้มแข็งไม่ว่าจะไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ไหนก็สามารถสืบทอดประเพณีไว้ได้อย่างสมบูรณ์ตอนนี้เราอยู่หน้าพระอุโบสถวัดฉิมพลีวั วัดนี้น่าสนใจมากครับเดิมชาวบ้านเรียกที่นี่ว่าวัดป่าฝ้าย
ก่อนจะได้รับการบูรณะในสมัยรัชกาลที่ 2 และเปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดฉิมพลีโบสถ์ที่นี่เป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมอยุธยาที่โดดเด่นมากครับ มีลักษณะโค้งแบบท้องเรือสำเภาซุ้มประตูหน้าต่างทรงมงกุฎงดงามมากเดินต่อมาอีกนิดเดียวบรรยากาศเปลี่ยนเลยครับ นี่คือโบราณสถานวัดป่าเลไลเป็นวัดร้างที่วัดฉิมพลีดูแลอยู่ ซุ้มประตูยังมีลายปูนปั้นหลงเหลืออยู่ชำรุดไปบ้างตามกาลเวลาแต่ผมว่ามันดูมีเสน่ห์ดีครับตรงหน้าอุโบสถมีเจดีย์ย่อมุมไม้12 2 องค์ตั้งคู่กันตรงกลางเคยเป็นวิหารเล็กๆมาก่อนปัจจุบันสร้างพระพุทธรูปปางปาลีไลขึ้นใหม่บนฐานเดิมถ้ามาเกาะเกร็ดแล้วไม่แวะที่นี่บอกเลยว่าคุณพลาดเราเดินลึกเข้ามาในตัวเกาะเกร็ดแล้วครับสภาพสองข้างทางเปลี่ยนจากร้านค้าเป็นแปลงปลูกผักและสวนผลไม้พื้นที่ส่วนใหญ่ของเกาะเกร็ดประมาณ 4.2 ตารางกิโลเมตรเป็นพื้นที่เกษตรกรรมครับชาวบ้านที่นี่ทำสวนผลไม้มาตั้งแต่สมัยก่อนแม้จะมีน้ำท่วมขังบ้างในฤดูน้ำหลากตามสภาพภูมิศาสตร์ที่เป็นเกาะแต่พวกเขาก็ปรับตัวอยู่กับธรรมชาติได้อย่างยั่งยืนครับสงสัยไหมครับว่าทำไมที่นี่ถึงมีหงส์บนยอดเสาเต็มไปหมดนั่นก็เพราะว่า
ชาวมอญเชื่อว่าหงส์มีความเกี่ยวข้องกับตำนานการเกิดเมืองหงสาวดีครับเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรมอญก่อนจะเสียแผ่นดินให้แก่พม่าในปีพุทธศักราช 2300 สวัสดีครับ ร้อนดีจัง นอกจากนี้ตามความเชื่อทางพุทธศาสนาหงส์ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์และธรรมอันสูงส่งเราจึงเห็นรูปหงส์ประดับตามโบสถ์วิหารของชาวมอญด้วยครับเรามาถึงจุดที่เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญที่สุดของเกาะเกร็ดครับนั่นคือเจดีย์มุเตาหรือที่ทุกคนเรียกกันติดปากว่าเจดีย์เอียงแห่งวัดปรมัยยิกาวาสครับเจดีย์องค์นี้เป็นศิลปะแบบมอญแท้ๆที่จำลองมาจากเมืองหงสาวดีสีขาวสะอาดตาและมีผ้าแดงผูกที่เจดีย์ซึ่งผ้าแดงนี่แหละครับคือสัญลักษณ์สำคัญของวัฒนธรรมรามันองค์เจดีย์นี้มีอายุราว300 ปีสร้างโดยชาวมอญที่อพยพมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารตั้งแต่ปลายกรุงศรีอยุธยาภายในบรรจุพระธาตุที่เป็นที่เคารพสักการะของชาวไทยเชื้อสายมอญอย่างมากครับจริงๆแล้วเจดีย์องค์นี้ก็เคยตั้งตรงแบบปกตินั่นแหละครับแต่ถูกน้ำกัดเซาะจนเอียงอย่างที่เห็นซึ่งกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนที่นี่เป็นโบราณสถานตั้งแต่ปี 2478 และอนุญาตให้ซ่อมแซมเชิงอนุรักษ์โดยคงสภาพเอียงเอาไว้เพราะมันได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของเกาะเกร็ดที่โด่งดังไปแล้วครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าคลองลัดเล็กๆที่ขุดขึ้นเมื่อ300 กว่าปีก่อนทำให้เกิดเกาะทำให้เกิดชุมชนทำให้เกิดเรื่องราวทั้งหมดที่เราเดินผ่านมาวันนี้ถ้าวันไหนอยากหนีจากกรุงเทพสักครึ่งวันนั่งเรือข้ามมาเดินช้าๆแล้วลองสังเกตดูครับผมเชื่อว่าทุกก้าวมันมีเรื่องเล่าซ่อนอยู่เสมอ